ได้มาพี่กิมามาหามาแล้วมากินแล้วต้องจับเขาวางที่พื้นก่อนก็ตอนนี้นะคะแย่แล้วค่ะเพราะว่า ยูกิเห่าเสียงเห่าเสียงโมจิค่ะ เหมือนโมจิเป๊ะเลยไม่ เนี่ยหนูให้เขาหิวเนี่ยเขาจะเห่าเสียงเหมือนโมจิใช่ไหม กิมาเร็วนี่เดี๋ยวลองฟังเสียงเห่าดูนะคะมันเห่าเหมือนโมจิเลยนี่ เหมือนไหมทำไมพี่ ต่อไปไม่พูดหรอกใช้เห่าเอา บิกิเอ็มนะเก่งลูกบิกิ มายูกิมาวันนี้มานี่เร็วมา ทำไรอ่ะมันยกขาเดียวอ๋อออกมา วันนี้มา เฮ้ยหิวนอกจากเห่าเหมือนหมาแล้วมันหมาด้วยยกขาไหมอ่ะ ยูกิมาหาพี่พิมพ์เร็วมา เร็วมา ดิว คือเมื่อวานนะคะให้มันเกาะคอคือมันมาบินมาเกาะอีป้อมหัวอีป้อมใช่ไหมคะแล้วอีป้อมจะให้มันลงมาเกาะอยู่ที่คอเสร็จแล้วมันบินไปนี้เลยฟูด้วยความมั่นใจไปชนกระบอกปากแล้วยังไม่พอตกลงมาปากไปชนขอบข้างในอีกปาก เหรอ ตูมเจ็บไหมเนาะ มาเร็ว ได้ยินมาแล้ว มาเร็วมานี่มาเร็ว มาดิวันนี้ไม่สำเร็จนะคะ